das wäre dann leer. Ich habe Hände gewaschen. โอเคล้างมือแล้วสวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับส้มในคานิสตอรี่เช่นเคยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสพอดีพวกเราจะพาเพื่อนๆมาทำคุกกี้สำหรับไว้กินตอนช่วงคริสต์มาสนี้นะคะช่วงวินเทอร์เขาจะมีที่เยอรมันเขาก็จะเป็นแบบเขาจะมีคุกกี้ที่ต้องทำกินตอนช่วงคริสต์มาสนะคะงั้นติดตามนะคะว่าคุกกี้ของเราออกมาจะหน้าตาน่าทานแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะวันนี้ส้มก็เลยว่าอาหารเช้าวันนี้ส้มก็จะทำปลาท่องโกะให้สเวนทานนะคะเห็นพวกแม่บ้านเยอรมันเขาทำปลาท่องโกะจากแป้งพิซซ่าค่ะนี่เราก็มายืนที่เก่าที่เดิมของเรานะคะคือในครัวนั่นเองนี่ก็คือแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปนะคะที่ส้มซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่ได้แช่ในตู้เย็นตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำปลาต้องโกะก่อนนะคะเอาแป้งโรยนิดนึงนะคะหั่นน้องเสร็จเรียบร้อยเฮ้ยมันได้นะทุกคนเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้พองสวยมากทุกคนดูสิที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนมข้นหวานของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดน้องอร่อยอร่อยเหรออร่อยฮะแล้วเอามาจิ้มด้วยดิลัสมาทุบอร่อยที่บอกต้นคลิปนะคะว่าจะพาเพื่อนๆมาทำคุกกี้สำหรับกินช่วงวินเทอร์ช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะคะเป็นคุกกี้ที่คนเยอรมันชอบทำกันนะคะเป็นครั้งแรกของเราสองคนในการทำขนมแล้วเราก็ปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราจะทำอะไรบ้าง Packung nur, oder? Wir haben noch welche. Dann gib mir erstmal die. Und fein. Das ist aber schon. Oh, wir schmeißen die Kartoffeln raus. Gramm. Das hat jetzt 100. Ja, jetzt noch den Geschmack herausfiltern. Wie viel? So? Ja, so eher. Oh ja. Ja, das sind 400 Gramm. Du musst mehr als die Hälfte. เราไม่มีตาช่างนะคะ ก็เลยต้องวัดจากไอ้นี่ Wie viel Gramm? 300 Gramm? 300 Gramm. Ich habe jetzt. Ich gehe jetzt einfach mal vom Zucker aus. Ja. Man kann gemeine Mann, ne? ต้องเอาไข่ขาวออกจากไข่แดงนะคะ3 ฟองแล้วเขาจะทำได้หรือเปล่าเนาะเย่1 ฟอง
rasch zusammenkneten. อือฮะ Ich habe Hände gewaschen. โอเค ล้างมือแล้วพ่อสีเรือน อันนี้ก็ อันที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ต้องแบบพักไว้1 ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือเท้านะคะ Nur so ein bisschen. So? Ja. So, auf jeden Fall, mit deinen Händen drauf, das muss ja scheiße aussehen. So? Ja, noch mit. Jetzt schon relativ weit. Ja, mal kurz was Oh. Oh, Sven. Ja, ich hab das. 2,000 years later. โอ้โอ้ก็ทำเป็นตัวหนอนนะคะไม่ดูโอ้ Ist Sven! mir egal, ich esse die. Nein, das wird nicht aus dokumentarischen Gründen. Sven สเวนอะไรอ่ะเฮ้ยทำแบบเชี่ยวประจันสเวนเชี่ยวประจันของสเวนนะคะ Was sagst du dazu? Gar nichts. Oh ja. Ich kann keine Croissants machen. Croissant? Ja. ยิ่งทำยิ่งแย่ Besser geht es nicht. The next day. และนี่นะคะคือขนมที่พวกเราทำกันเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเหนื่อยมากกว่าจะเสร็จก็เกือบทุ่มหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แล้วก็อันนี้คือขนมที่พวกเราทำทั้งหมดนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ